เด็กชายที่เศษเด็กคนท้อง สถานีต่อไปแยกคบอ next station แยกคบอ คนชราอันนี้คนเด็กคนพิการอันนี้คนท้องมีเบบี้อยู่ข้างในและอันนี้เบบี้คือหนูไม่มีท้องแม่มีที่ไหนมีแต่ไขมันแล้วหัวอ่ะจะลงปะแต่รองเท้าไอ้จะลงแล้ว แยกคบอ เอาเร็วๆเตรียมตัวแต่รองเท้าเดี๋ยวป้ายต่อไปกันแต่รองเท้าแล้วก็คนชราลงมาใส่รองเท้าอันนี้เด็กดีคือเด็กเล็ก ไม่จับ ทำไมเราไปไม่ได้อะ ยังไม่ถึงสถานีต่อไป สองนะหก สถานีต่อไปสถานีปลายทางถูกคดขอบคุณค่ะ next station ถูกคด terminal station thank you ไปโดนอะไรมาร องเท้าเหรอรองเท้ากัดเหรอ มันไปตำอะไรไปวิ่งโดนอะไรกัน เพราะว่าไอ้ว่าโดน วิ่งที่ไหน